สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอลิชา นาราจร รหัสนักศึกษา 641035722 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีคำประโยคในภาษาอังกฤษนะคะ มาบอกให้ทุกคนได้ดูพร้อมความหมายค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ No cocaine is regarded today as a major social evil and as a medical problem of vast proportion. Only a century ago, no even cocaine was but believed to be a harmless stimulant and cure-all. Highly reputable scientists or psychoanalyst treatment for experimenting with cocaine. The original 1886 formula for Coca-Cola is called T-Pass. Coca-Cola 2 pounds of coke to 1 pound cola-nuts. The original Coca-Cola was advertised not only as a refreshing beverage but as a medicine to cure illness, asphyxiation, sick headache, neuralgia, cholera, etc. มีความหมายว่าเห็นหรือรู้จักโคเคนถือได้ว่าเป็นความชั่วร้ายทางสังคมที่สำคัญและเป็นปัญหาทางการแพทย์ในส่วนกว้างใหญ่อย่างไรก็ตามเมื่อ1 ศตวรรษก่อนแต่เชื่อกันว่าโคเคนเป็นยากระตุ้นและรักษาที่ไม่เป็นอันตรายนักวิทยาศาสตร์ที่มีเกียรติอย่างสูงเช่นนักจิตวิเคราะห์ซิกมันฟรอยด์ทดลองโคเคนสูตรดั้งเดิม 1886 สำหรับโคคาโคล่ารวม 3 ส่วนไบโคตาแหล่งโคเคนเหลือโคลา1โคคาโคล่าดั้งเดิมไม่เพียงแต่โฆษณาว่าเป็นเครื่องดื่มเพื่อความสดชื่นแต่เป็นยาสำหรับรักษาอาการทางประสาททั้งหมดปวดหัวป่วยโรคประสาทอินทีเรียเศร้าโศกและโรคอื่นๆอีกหลายชนิด